ครับเพื่อนๆครับมาถึงสะพานข้ามลำน้ำก่ำนะครับกับบรรยากาศฝนฟ้าตกอีกรอบนะครับผมนี่ครับขับรถขึ้นบนสะพานนะครับสะพานที่ได้รับการปรับปรุงสร้างใหม่นะครับผมอันนี้เป็นแม่น้ำโขงนะครับครับเพื่อนๆอันนี้ทางลำน้ำก่ำนะครับทางเขื่อนธรณีสนารมิตรนะครับโอเคครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ